คุณผู้หญิงคือว่าผมกลับมาเยี่ยมญาติที่นี่ครับผมรบกวนให้คุณช่วยขยับรถคันนั้นหน่อยได้ไหมครับอยากจะผ่านไปหรือจ่ายค่าผ่านทางก่อนคันละ100คุณผู้หญิงคงล้อเล่นกระมังถนนเส้นนี้ชาวบ้านร่วมกันสร้างขึ้นมาคุณมีสิทธิ์อะไรมาปิดถนนและเก็บค่าผ่านทางถนนเส้นนี้ผ่านหน้าบ้านข้าพอดีทำไมข้าจะเก็บเงินไม่ได้เอาล่ะคันละ100ใช่ไหมครับงั้นดูขบวนรถของผมตรงนี้สิคุณจะคิดค่าบริการเท่าไหร่ขอแสดงความยินดีกับเทพสวรรค์ทั้งเทียนหงในการกลับสู่บ้านเกิดอย่างสง่างามของท่านข้าสั่งสอนเจ้าไปกี่ครั้งแล้วเจ้าก็ยังไม่รู้จักจำไว้ข้าจะไปสาวบัญชีกับเจ้าทีหลังเจ้าบ้านตัวแทนหมู่บ้านคุณทันคารวะองค์เทียนชุนผู้ใหญ่บ้านอย่าเป็นทางการนักเลยในอีก1 สัปดาห์จะเป็นวันเกิดครบรอบ50 ปีของพ่อผมการกลับมาครั้งนี้ของผมมอบความประหลาดใจให้พวกเขาเจ้าคือบุตรของทางไห่ทั้งเทียนหงใช่หรือไม่ถูกต้องแล้วน่าเสียดายที่น้องชายของเจ้าทางชิวชิงได้พาบิดาของเจ้าทางไห่และน้องสาวของเจ้าทางเจียซินไปแล้วกลับไปใช้ชีวิตในเมืองยอดเยี่ยมมากไม่คาดคิดเลยในช่วงหลายปีที่จากไปฐานะทางบ้านจะดีขึ้นแม่ทัพจีหลงเซิงฟังคำสั่งของข้าผู้ใต้บังคับบัญชามาถึงแล้วสั่งให้เจ้านำทัพโตเทียนเตรียมของขวัญทั้งหมดใช้กระบี่มหาบรรพการเป็นเครื่องหมายตัวตนเพื่อไปฉลองวันเกิดให้พ่อของข้าผู้ใต้บังคับบัญชาขอน้อมรับพระบัญชาหลังจากพลัดพรากกันมา7 ปีในที่สุดผมก็ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากับครอบครัวพ่อครับลูกชายของพ่อกลับมาแล้วเขาคือพี่ชายของข้าเขากลับมาแล้วเดี๋ยวนี่คือพี่ชายที่แกไม่ได้เจอมา7 ปีแล้วใช่ไหมแกไม่ได้ข่าวของเขาเลยหรือทางเทียนหงแกโง่หรือเปล่าถ้าเขากลับมาตอนนี้เขาพยายามแย่งมรดกตระกูลกับแกไม่มีทางเขาทำเช่นนั้นเพราะเพื่อหาเงินส่งน้องสาวและค่าไปโรงเรียนนั่นคือเหตุผลที่เขาออกไปทำงานข้างนอกเขาไม่ใช่คนประเภทที่จะต่อสู้เพื่อมรดกไม่ได้เจอกันมา7 ปีแกจะรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนไปยิ่งไปกว่านั้นแกเป็นบุตรบุญธรรมพี่ชายของแกเป็นบุตรชายแท้ๆถ้าเขาต้องการแย่งชิงมรดกจริงๆแกจะเอาชนะเขาได้หรือใช่นั่นเป็นความจริงน้องชายไม่ได้เจอกันนานเลยนะใส่หัวไปใครอนุญาตให้แกไอ้ลูกอกตัญญูคนนี้มาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดนี่คือน้องสะใภ้เฉียวชิงแกแอบพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับฉันกับน้องสะใภ้หรือเปล่าเฉียวชิงชายคนนี้เป็นใครเขาคือทางเทียนหงเขาคือบุตรรับแต่อยู่แห่งตระกูลทางข้าเฉียวชิงเมื่อ7 ปีที่แล้วเขาได้ยักยอกทรัพย์สินของตระกูลทางและหนีออกจากบ้านไปใช้ชีวิตอย่างสุขสบายไปทุกแห่งขาดค่าติดต่อตระกูลทางของข้าได้รับความชื่นชมจากเทพสวรรค์พรทุกสิ้นสุดช่วงเวลาดีมาถึงแล้วแต่เขากลับทำราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาที่นี่เพื่ออวยพรวันเกิดพ่อข้าที่แท้เขาก็เป็นคนช่วยโอกาสที่ประจบสอบพลอตอนที่ตระกูลทางตกต่ำเจ้ากลับไปสนุกสนานอยู่ข้างนอกเพราะตระกูลของเจ้ามีฐานะสูงขึ้นเจ้าก็อยากจะกลับมาแบ่งผลประโยชน์ทำไรยังไงดูแท้เฉียวชิงแกพูดเรื่องไร้สาระอะไรกันฉันออกจากบ้านไปเพื่อช่วยดูแลครอบครัวตลอด7 ปีที่ผ่านมาค่าเล่าเรียนของแกค่าใช้จ่ายในบ้านและค่ารักษาพยาบาลของพ่อมีสิ่งไหนบ้างที่ฉันไม่ได้จ่ายเจ้ากำลังพูดจาเลวไหลตระกูลทำมาถึงจุดนี้ได้ในวันนี้ทั้งหมดเป็นเพราะความพยายามของข้าไม่เกี่ยวกับลูกเป็นอยู่อย่างเจ้าเลยเฉียวชิงฉันไม่เคยคาดคิดเลยว่าหลังจากแยกจากกันไป7 ปีเจ้าคงจะเสื่อมทรามลงไปจนกลายเป็นคนที่ถูกความโลภและความปรารถนาครอบงำก็ได้การกลับบ้านครั้งนี้ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อเจ้าท่านพ่อท่านอยู่ที่นี่หรือไม่ลูกชายของท่านกลับมาแล้ว The film was translated and narrated by M Media ทางเทียนหงอยู่ตรงนั้นเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้พบท่านพ่อของข้าทำไมท่านพ่อกำลังป่วยหนักอยู่แล้วถ้าแกทำให้ท่านปวดจนอาการสุดจะทำยังไงแล้วจะทำยังไงลูกกลับมาในวันนี้เพื่อชดเชยความเสียใจในอดีตโดยเฉพาะลูกต้องการให้ท่านพ่อได้เพลิดเพลินกับสมบัติล้ำค่าทั้งหมดในโลกและใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสุขสบายเข้ามานั่นมันอะไรกันเฮดูนั่นสินาช้างอายุ 1,000 ปี1 ชิ้นมูลค่ารวม20,000 ปี1 ล้าน
ยืดอายุไขยาบำรุงความสมบูรณ์อันยิ่งใหญ่1 เม็ดรักษาได้ทุกโรคของขวัญวันเกิดของเทพสวรรค์มาถึงแล้ว ทั้งหมดนี้คือสมบัติที่ข้าได้มาจัดการรวบรวมมาจากทั่วโลก ทั้งหมดตั้งใจแสดงความกตัญญูต่อพ่อ เทียนของข้าว่าแกเสียสติไปแล้วจริงๆ แกไม่ได้ยินเหรอว่านี่คือของขวัญวันเกิดเทียนจุน แกกล้าดียังไงแอบอ้างของขวัญวันเกิดเทียนจุน แกพยายามจะลากพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ให้ตกต่ำไปด้วยกันกับแกหรือ นี่มันอุกอาจกันไปแล้วก็ความวุ่นวายในงานวันเกิดลบลู่เทนชั่นเพียงแค่สามัญชนจากชนชั้นต่ำสุดของสังคมกล้าที่จะยิงโซ่ถึงเพียงนี้นี่มันไร้กฎหมายโดยสิ้นเชิงทหารองครักษ์โยนเขาออกไป พวกคนฉวยโอกาสไร้ค่า ข้าไม่อยากเสียเวลาพูดกับพวกเจ้า ของกำนันเหล่านี้สำหรับท่านพ่อของข้า ข้าจะส่งมอบมันให้ถึงมือท่านพ่อด้วยตัวเอง ท่านพ่อของกำนันที่ลูกส่งมา ท่านพอใจหรือไม่ ทั้งเทียนหงเพราะเจ้าเป็นพี่ชายข้าจึงยับยั้งใจนั่นคือเหตุผลที่ข้ายังไม่หาหลาให้เจ้าต้องไม่โลภดูเด็กทาบัดนี้ข้าถูกครองกระบี่มหาบรรพการที่เทพสวรรค์ประทานให้ตามกฎแล้วการเห็นกระบี่นี้เหมือนเห็นเทพสวรรค์เอง ถ้าแกกล้าก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวเดียว ระวังเสี่ยวชิง The จะชัก film ดาบ was ออกมา translated and และประหารแกในนามของท่าน narrated เทียน by จุน media. ทำไมท่านพ่อถึงไม่พูด เกิดอะไรขึ้นกับท่านหรือเปล่า เจ้าไม่เข้าใจความหมายของท่านพ่อหรือท่านพ่อไม่มีอะไรจะพูดกับเจ้าใส่หัวออกไปเดี๋ยวนี้หากข้ามีบุตรรอบกันอยู่เช่นนี้ข้าก็จะไม่ยอมรับเขาเช่นกันหากข้าเป็นท่านผู้เท่าทันข้าคงตัดขาดความสัมพันธ์กับเขาไปนานแล้วใส่หัวไปซะ ท่านพ่อ หากท่านโกรธลูก ลูกเข้าใจได้ สิ่งที่ลูกต้องการคือให้ท่านพ่อดุด่าลูกสักครั้ง แล้วลูกจะจากไปทันที ลูกแค่อยากจะพบท่านสักครั้ง ทั้งเทียนหงเจ้าเข้าใจคำพูดของมนุษย์ไม่ได้หรือทุกคนที่นี่ต้องการให้เจ้าใส่หัวไปหากเจ้าไม่ใส่หัวไปตอนนี้อย่าโทษข้าที่ต้องลงมือ ท่านพ่อ ตั้งเฉียวชิง เกิดอะไรขึ้นกับท่านพ่อของเรา โยนเขาออกไปให้ข้าท่านพ่อโปรดอย่าหยุดลงนั่นทำลายสุขภาพของท่านเพื่อเห็นแก่บุตรรอบกันอยู่ผู้นี้ไม่คุ้มค่าเลย ตั้งเฉียวชิง เจ้าทำอะไรลงไปกันแน่ ปล่อยข้า เกิดอะไรขึ้นที่นี่ กระบี่มหาบรรพการจงกลับที่ของมัน ดูนั่นสิกระบี่มหาบรรพการเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เร็วเข้าวิ่งไป เร็วเข้าวิ่งไป เร็วเข้านี่ไปเร็วเข้านี่ไปกระบี่มหาบรรพการแทบออกจากฝักเทียนจุนสมพิโรธแล้วเร็วเข้ารีบมุ่งหน้าไปยังนาเลี้ยงวันเกิดด้วยความเร็วสูงสุดเขาควบคุมกระบี่มหาบรรพการได้จริงๆหรือว่าเขาคือเทียนจุนไม่น่าแปลกใจเลยที่เทียนจุนต้องการฉลองวันเกิดให้ท่านพ่อทังเช่นนั้นเทียนจุนแท้จริงแล้วคือบุตรชายของท่านผู้เท่าทังท่านพ่อ ลูกล้มเหลวในการจัดหาชีวิตเกษียณที่สงบสุขให้ท่าน ลูกชายของท่านเป็นคนอกตัญญู ไอ้สาเลอตั้งเฉียวชิง The film เจ้าข้า was ท่านพ่อของข้าหรือ translated and narrated by M Media. ทำเชียวชิงหลังจากกันทำไมถึงมีศพอยู่ผู้เท่าทันที่เทียนจุนคารับโซนเสียชีวิตอย่างกระทันหันโดยไม่มีสาเหตุเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าเพื่อที่จะผูกขาดเพราะผลประโยชน์จากเทียนจุนจึงกล้าฆ่าบิดาเป็นไปไม่ได้ทั้งเทียนโฮเป็นทิ้งแท้แต่มาก่อนเส้นต่ำที่ชายแดนเขาจะเป็นไปได้อย่างไรเทพสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่เหนือผู้คนนับหมื่นเขาต้องใช้เวทมนต์เพื่อควบคุมกระบี่มหาบรรพการท่านพ่อของข้าก็ชัดเจนว่าทุกเวทมนต์ของเขาเข้ามาคู่นี้ทุกท่านอย่าเชื่อเขาโดยเด็ดขาดทำเชียวชิงเจ้าคิดว่าพวกเราตาบอดหรือกระบี่มหาบรรพการอยู่ในมือของเขาชุดกระดาวตกอยู่บนตัวเขาท่านผู้นี้คือเทียนจุนด้วยตนเองอย่างชัดเจนเจ้าตั้งใจจะหลอกลวงพวกเราไปอีกนานแค่ไหนพวกคนช่วยโอกาสที่ตาบอดพวกเจ้ายังกล้าเรียกตัวเองชนชั้นสูงของยุนชนิดหรือ
หลานมันเซินเจ้าหมายความว่าอย่างไรเป็นไปได้ไหมว่าตระกูลหลานของเจ้าตั้งใจที่จะต่อต้านเทียนชุนด้วยเช่นกันเพียงแค่กระบี่เล่มเดียวชุดกระชุดหนึ่งท่านพิสูจน์ได้หรือไม่ว่าเขาคือเทพสวรรค์เรซาระเจ้าหนูคนอุบายของเจ้าแบบนี้ทำได้แค่หลอกฝนชนชั้นต่ำพวกนี้เท่านั้นแหละเมื่อเจ้าเจอคนจากตระกูลหลานของเราผู้ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพโตเทียนเจ้าก็ควรยอมรับความโชคร้ายของตัวเองซะ ทำไมข้าถึงไม่รู้ว่าแม่ทัพคนใดของกองทัพโตเทียน มีนามสกุลว่าแหลม ฟังให้ดีนะข้าหลานแฟนเซนบุตรชายคนโตของตระกูลหลานคือผู้กองเคซิลแห่งรัฐบุรพาของกองทัพโตเทียนข้าได้รับข้อมูลที่เชื่อถือได้มาว่าแม่ทัพขวาที่รงเซิงแห่งกองทัพโตเทียนกำลังเดินทางมาที่นี่ในขณะนี้เทพสวรรค์ครอบครองกายาจักรพรรดิแม้แต่ผู้ช่วยที่ไว้ใจของท่านก็ยังมาไม่ถึงท่านจะเป็นไปได้อย่างไรที่จะมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ถูกต้องเทพสวรรค์ผู้บัญชาการกองทัพทรงเกียรติจะมองอาเล้งคนเดียวได้อย่างไรเรื่องนี้ต้องมีอะไรน่าสงสัยแน่ เลี้ยงดูพวกคนฉวยโอกาสไร้ค่า ข้าไม่มีเวลามาตามใจเรื่องไร้สาระของพวกเจ้า ตั้งเฉียวชิง ในเมื่อเจ้าพยายามปกปิดร่องรอยของเจ้า เช่นนั้นข้าจะถือว่านั่นคือการยอมรับของเจ้า พ่อข้าปฏิบัติต่อเจ้าเหมือนลูกชายแท้ เลี้ยงดูเจ้ามาด้วยความยากลำบาก ข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะเลี้ยงดูคนอกตันอยู่เช่นนี้ขึ้นมา วันนี้ข้าจะลงทันเจ้าแทนสวรรค์ เดี๋ยวก่อนปลายที่ยังในมาแอบอ้างเป็นเทพสวรรค์ในงานเลี้ยงที่จับตัวตระกูลหลานของข้าแถมยังก่อเหตุฆาตกรรมอย่างเปิดเผยเจ้าไม่เห็นข้าอยู่ในสายตาเลยจริงๆลุงหลานรีบโยนคนชั่วผู้นี้ออกไปโยนเขาออกไปงั้นหรือนั่นคงเป็นการปล่อยเขาไปง่ายเกินไปใช่ไหมงานเลี้ยงวันเกิดนี้ถูกทำลายลงเช่นนี้ในวันนี้ต้องมีคนรับผิดชอบเรื่องนี้ทั้งเทียนหงรอจนกว่าแม่ทัพควายที่หลงเซิงจะมาถึงสิ่งที่เราเจ้าอยู่คือโทษทางทหารอันได้แรงของกองทัพโตเทียน ถูกต้องแล้ว แทนที่จะพยายามรักษาหน้าอยู่ที่นี่ The film was translated แกควรจะรีบก้มกราบขอโทษเสียแต่เนิ่น บางทีเมื่อท่านแม่ทัพจีมาถึง พวกเรายังอาจจะพูดดีๆให้แกได้ เพื่อให้แกได้ตายอย่างรวดเร็ว เจ้าคนชื่อชาบังอาจรีบวันกระบี่ดาววงของเทพสวรรค์ลงซะ หากใครกล้าขัดขวางข้าในวันนี้ ข้าจะไม่ไว้ชีวิตพวกเจ้า กองทัพโตเทียนมาถึงแล้วใครกำลังก่อเรื่องวุ่นวายด้วยพระคุณอันใดขอบเขตของสวรรค์ ลานฟังเซิงบุตรชายคนโตของตระกูลลาน และอนุญาตพิเศษจากจักรพรรดิผู้กองเคียซื่อแห่งรัฐบุรพาของกองทัพโตเทียนหลานฟังเซิงมาปรากฏตัวแล้วเจ้าโจรตัวน้อยที่แซงทำพิเทพสวรรค์นั้นทำไมไม่รีบยอมจะเมืองซะ ท่านพี่คนผู้นี้แอบอ้างเป็นท่านเทียนจุน และก่อความวุ่นวายในงานเลี้ยง ท่านต้องพรุงความยุติธรรมให้พวกเรา ไม่ต้องกังวลอีหรินพ่อบอกทุกอย่างกับข้าในข้อความแล้วคนชั่วบางคนที่ไม่รู้ว่าพลันออกมาจากที่ใดและยังต้องการพึ่งพาคนอุบาราคาโตเพื่ออวดอำนาจของตนที่นี่ช่างไร้สาระจริงๆท่านผู้กองหลานท่านมาถึงได้ทันเวลาพอดีท่านบอกว่าเขาแอบอ้างเป็นเทพสวรรค์แต่เขาสามารถใช้กระบี่ดาววงได้เรื่องนี้จะอธิบายได้อย่างไรแน่นอนนั่นเป็นเพราะมันเป็นของปลอมท่านผู้กองหลานท่านต้องไม่พูดจาเล่อๆกระบี่เล่นนี้นี่คือแม่ทัพขวาชีรุมเซิงเป็นผู้ส่งมอบให้ตระกูลทำด้วยตนเองท่านกำลังบอกเพียงว่าแม่ทัพขวาชีรุมเซิงผู้มีคุณอุปการตั้งใจปลอมแปลงกระบี่ดาววงของเทพสวรรค์หรือแน่นอนว่าไม่ใช่อย่างที่ทุกคนทราบกันดีกระบี่ดาววงคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของกองทัพโตเทียนการเห็นมันเหมือนได้เห็นเทพสวรรค์เองของวิเศษอลังการเช่นนี้จะถูกมอบให้ไปอย่างไม่ใส่ใจได้อย่างไรถูกต้องสิ่งที่บุตรชายของข้าหมายถึงคือกระบี่เล่มนี้เป็นเพียงสิ่งที่ใช้เพื่อเป็นข้อจำลองที่ตั้งใจแสดงความจริงใจเท่านั้นส่วนกระบี่ดาววงของจริงนั้นยังคงอยู่ในมือของเทพสวรรค์มีเหตุผลเอาละข้าเข้าใจแล้วตอนนี้มีหน้าเราคนชั่วผู้นี้จึงสามารถใช้กระบี่มหาบรรพการได้ถ้าอย่างนั้นมันก็แค่ของเล่นแบบ ความโง่เขลาเบาปัญญา หลอกลวงตัวเองและผู้อื่น หากเป็นจริงตามที่เจ้ากล่าวอ้าง ว่ากระบี่นี้เป็นของเลียนแบบ เช่นนั้นใครๆก็ยกมันขึ้นได้ไม่ใช่หรือ นั่นเป็นเรื่องธรรมชาติ ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ทำไมเจ้าไม่ดึงมันออกมาให้ทุกคนดูเล่า มันจะยากอะไรนักหนาดูให้ดี
ทำไมข้าต้องฟังเจ้าด้วยข้าสงสัยว่าเจ้าได้ติดตั้งกลไกบางอย่างไว้บนกระบี่เล่มนี้เพียงแค่รอให้ข้าแจ็คกระบี่ออกมาเตรียมที่จะซุ่มโจมตีข้าใช่หรือไม่เจ้าคนชื่อชาบังอาจป้อมใต้กำลังจะมาถึงแต่เจ้ายังวางแผนใส่ร้ายบุตรชายของข้าโชคดีที่บุตรชายของข้าไม่แน่ทองคำเพลิงและมองทะลุกลอุบายของเจ้าได้ไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้ากินกรานจะมาถึงเพื่อเข้าร่วมแนวเลี้ยงก่อนที่แม่ทัพควาจะมาถึงดังนั้นเจ้าจึงกลัวว่าแผนการของเจ้าจะถูกเปิดโปงโดยกองทัพโตเทียนหากท่านผู้กองหลานมาไม่ทันเวลาข้าคงจะเกือบทุกคนหลอกลวงผู้นี้หลอกได้แล้วและทุกหลงเชื่อใช่แล้วท่านพี่หยุดเสียเวลาพูดกับมันได้แล้วงานเลี้ยงวันเกิดอันยิ่งใหญ่ในวันนี้ถูกมันทำลายจนหมดสิ้นรีบจับตัวมันและบังคับให้มันขอโทษท่านเทียนจุนเมื่อเผชิญหน้ากับคนนอกที่ไม่รู้ความจริงเหล่านี้บางทีวิชามานของเจ้าอาจจะหลอกพวกเขาได้แต่ตอนนี้เจ้ากำลังเผชิญอำนาจแท้จริงเจ้าควรยอมจำนนดูดีอำนาจที่แท้จริงงั้นหรือ เจ้าผู้เป็นเพียงผู้กองแห่งกองทัพโตเทียนกล้าใช้ตราประจำภูมิภาคปลอมๆเสแสร้งต่อหน้าทุกคนว่าเป็นอำนาจที่แท้จริงของกองทัพโตเทียนเจ้ากำลังดูหมิ่นเทียนจุนอยู่หรือแม่ทัพนอกเมืองหลวงไม่จำเป็นต้องทำตามคำสั่งทางทหารทั้งหมดในเมื่อวันนี้ท่านเทียนจุนไม่ได้อยู่ที่นี่ข้าคือตัวแทนของกองทัพโตเทียนช่างยิ่งใหญ่โซยิ่งนักสำหรับกองทัพโตเทียนของข้าที่มีผู้กองไร้ประโยชน์เช่นเจ้าเป็นความเศร้าของกองทัพโตเทียนอย่างแท้จริงแค่เจ้านี่นะเจ้าที่ต้องทำงานหนักอยู่ชายแดนยังคิดว่าตัวเองเป็นกองทัพโตเทียนดีหรือน่าขำสิ้นดีตั้งเฉียวชิงข้าไม่อยากเสียเวลาพูดกับพวกเขาหากเจ้ามีความกล้าก็เข้ามาที่นี่เจ้ากล้าแต่ต้องคนของข้าในอาณาเขตของข้าหรือองครักษ์จับตัวคนชั่วผู้นี้ยึดติดกับวิธีการเก่าๆอย่างดื้อรั้นอย่างที่สุดข้าหมดความอดทนกับพวกโง่เขลาเบาปัญญาที่มองโลกจากก้นบ่อแล้วสายหัวไปอะไรนะองครักษ์ปรมาจารย์ที่ตระกูลหลานฝึกด้วยในลายพลานองครักษ์ปรมาจารย์ตรับทุกฝ่ายมือเดียวเอาชนะได้หรือเป็นไปได้อย่างไรตั้งเฉียวชิงข้าไม่ต้องการทำร้ายผู้บริสุทธิ์หากเจ้ายังเหลือมโนธรรมอยู่บ้างจงออกมาทันทีและตอบคำถามของข้าถามเจ้าว่าเจ้าฆ่าท่านพ่อของข้าหรือแล้วน้องสาวของข้าตังเจียซินอยู่ที่ไหนท่านพี่ช่วยข้าด้วยเขาจะมาเอาชีวิตข้าเทียนจุนเคยกล่าวว่าจะมาฉลองวันเกิดพ่อข้าหากท่านช่วยข้าไว้องค์เทียนจุนจะต้องตอบแทนอย่างแน่นอนถูกต้องแล้วท่านพี่ปีศาจตนนี้เพิ่งจะฆ่าท่านผู้เฒ่าถังและตอนนี้มันก็พยายามทำร้ายเสี่ยวชิงมันกำลังต่อต้านท่านเทียนจุนอย่างชัดเจนท่านต้องจับกุมมันนี่จะเป็นความดีความชอบอันยิ่งใหญ่แน่นอนกองทัพโตเทียนจงฟังคำสั่งข้าจับตัวเขาลงมาให้ข้าเป็นอย่างไรรู้สึกอย่างไรที่เผชิญกองทัพโตเทียนตอนนี้เจ้าคงไม่กล้าบ่มบอกแล้วใช่ไหมข้าขอเตือนเจ้าว่ากองทัพโตเทียนกวาดล้างไปทั่วจักรวาลภายในสี่คาบสมุทรไม่มีใครต่อต้านเราได้หากเจ้าไม่อยากตายก็จงยอมรับชะตากรรมของเจ้าดูดีบางทีท่านเทียนจุนอาจจะลดโทษให้เจ้าก็ได้คำสั่งทางทหารเป็นเด็ดขาดข้าถูกบังคับให้ต้องลงมือข้าไม่ตำหนิพวกเจ้าที่ไม่เคารพข้าแต่ในฐานะทหารของกองทัพโตเทียนพวกเจ้าควรใช้ดุลยพินิจของตนเองข้าจะนับให้พวกเจ้าแค่3เท่านั้นถ้าหลังจากนั้นพวกเจ้ายังไม่เคารพเช่นนั้นก็อย่าโทษข้าที่ไร้ความปราณีพวกเจ้ามายืนทะลึ่งอยู่ทำไมเขาแค่กำลังแสดงความแข็งแกร่งเท่านั้นรีบจับตัวเขาลงมาให้ข้าที่ร่มเส้นแม่ทัพขวากองทัพโตเทียนมาถึงแล้วใครกล้าก็ปัญหาคำนับท่านแม่ทัพขวาล้านฟังเซลในกองเขตซิรัตบุรพากองทัพโตเทียนขอคารวะท่านแม่ทัพขวารายงานท่านแม่ทัพขวาบุคคลผู้นี้ใช้ศาสตร์ปีศาจแอบอ้างเป็นท่านเทียนจุนก่อความวุ่นวายในงานเลี้ยงและแสดงความไม่เคารพต่ออำนาจอย่างสิ้นเชิงท่านต้องสืบสวนอย่างละเอียดจับกุมเขาและนำตัวไปลงโทษทางกฎหมายคำนับท่านเทียนจุนผู้ใต้บังคับบัญชามาสายโปรดอภัยให้ผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยท่านเทียนจุนไม่ท่านแม่ทัพขวาอย่าถูกปีศาจตนนี้หลอกลวงกระบี่ดาววงที่อยู่บนพื้นเป็นของปลอมชุดกระดาวตกที่เขาสวมก็เป็นของปลอมนี่ท่านเทียนจุนจะสามารถมาถึงสถานที่จัดงานคอนทันได้อย่างไร
เจ้าคนสายเลวที่ไม่รู้จักภูเขาเทซานนี่คือกระบี่ดาววงของจริงข้าจะส่งของจำลองมาได้อย่างไรในฐานะสัญลักษณ์ความไว้วางใจของเทียนจุนจางโมกเขาเกินกว่าจะยุ่ยยากท่านแม่ทัพขวาท่านต้องล้อเล่นใช่ไหมท่านกำลังจะบอกว่าบุคคลผู้นี้เป็นท่านเทียนจุนจริงๆอย่างนั้นหรือแม่ทัพขวาท่านไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดอย่างแรกคนผู้นี้ไม่มีการศึกษาอย่างที่สองเขาไม่มีภูมิหลักเขาเป็นเพียงกรรมกรทำตัวจับชายแดนเขาจะเป็นองค์เทียนจุนไปได้อย่างไรกันท่านต้องเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นคนอื่นแน่รูปแบบแท้จริงของเทียนจุนจำเป็นให้เจ้าสอนข้าหรือเขาชัดเจนว่าเจตนาของท่านเทียนจุนคือไม่ให้ข้าเปิดเผยตัวตนของท่านในตอนนี้เขาไม่ใช่ท่านเทียนจุนอย่างแน่นอนท่านแม่ทัพขวาท่านทำให้พวกเราสับสนไปหมดแล้วทั้งเทียนหงไม่ใช่ท่านเทียนจุนเช่นนั้นเมื่อครูเจ้าคุกเข่าให้ใครข้าคุกเข่าให้กระบี่ดาวหลักการว่าการเห็นกระบี่ดาวเหมือนเห็นเทียนจุนเองพวกเจ้าไม่เข้าใจมันหรือ เป็นเช่นนี้นี่เองถังเทียนหงไม่ใช่ท่านเทียนจุนจริงๆด้วยอย่าเพิ่งดีใจไปแลนฟังเซิงเจ้ายอมรับผิดหรือไม่ความผิดไม่ท่านแม่ทัพขวาข้าเพียงตั้งใจจะลงโทษโจรเล็กๆที่แอบอ้างเป็นท่านเทียนจุนผู้นี้ข้าทำความผิดอะไรเจ้ายังกล้าปฏิเสธความผิดอีกหรือพวกเขาลง มีความผิดพลาดอะไรหรือเปล่าท่านกำลังบอกว่าพี่ชายของข้าควรจะยืนดูไอ้สารเลวคนนี้แอบอ้างเป็นท่านเทียนจุนโดยไม่ทำอะไรเลยอย่างนั้นหรือท่านแม่ทัพขวาท่านต้องระมัดระวังในการตัดสินลูกชายข้าถูกใส่ร้ายเพียงเล็กน้อยการทำลายชื่อเสียงกองทัพโตเทียนไรๆถูกต้องเจ้าพลาดได้ยังไงเพคูหลานกำลังพยายามที่จะเอาท่านกองทัพโตเทียนอย่างเปิดเผยหรือข้าไม่กล้าผู้ที่ตัดสินลงโทษหลานแฟนเซิงไม่ใช่ข้าแต่เป็นท่านเทียนจุนเองเป็นท่านเทียนจุนมองเห็นทุกสิ่งอย่างชัดเจนแม้จะไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ตามท่านรู้ทุกการเคลื่อนไหวของเจ้าหลานฟังเซิงเจ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตได้ระดมกองทัพโตเทียนไปใช้ส่วนตัวตามอำเภอใจทั้งกฎหมายทหารเจ้าจะต้องถูกปลดออกจากยศทหารและถูกเนรเทศไปยังชายแดนเพื่อเป็นยิ่งอย่างแก่ผู้อื่นไม่ในยะข้าถูกใส่ร้ายแทนแม่ทัพขวาการระดมกำลังกองทัพโตเทียนเป็นการส่วนตัวของข้าเป็นเทียนเพื่อกำจัดให้คุกคามที่แอบอ้างเป็นองค์เทียนจุนผู้นี้ข้าไม่มีแรงจูงใจที่เห็นแก่ตัวอย่างแน่นอนคำพูดเหล่านี้เจ้าจงไปอธิบายต่อเทียนจุนด้วยตัวเองถ้าตัวเขาไปท่านแม่ทัพขวาข้าจงรับพักดีต่อองค์เทียนจุนอย่างที่สุดท่านแม่ทัพขวาท่านพี่ข้าถูกใส่ร้ายลานวันเซิร์ลานอีเรนพวกเจ้าสองพ่อลูกสมคบคิดกับความชั่วร้ายโดยร่วมมือกับท่านชิวชิงเพื่อสังหารท่านผู้เท่าทันพวกเจ้ายอมรับความผิดหรือไม่ท่านแม่ทัพการตายของท่านผู้เท่าทันไม่เกี่ยวข้องกับพวกเราเลยเฉียวซิงสามารถพิสูจน์ได้ท่านผู้เท่าถังเสียชีวิตด้วยอาการป่วยใช่บิดาของข้าป่วยนะเป็นการตายตามธรรมชาติพวกเราสามารถเป็นพยานให้กันและกันได้ใช่กำลังป่วยหนักงั้นหรือเงินเดือนที่ข้าหามาได้จากการต่อสู้ภายนอกข้าส่งทั้งหมดกลับบ้านไปแล้วทำไมข้าไม่เห็นเจ้าไปรักษาพ่อแต่คุณกลับใช้เงินจำนวนมหาศาลไปกับสิ่งอื่นเช่ารถหรูและคฤหาสน์แทนนี่ยิ่งไปกว่านั้นหากท่านพ่อตายตามธรรมชาติจริงๆทำไมเจ้าไม่จัดงานศพให้ท่านพ่อแต่กลับใช้ศพของท่านมาจัดงานเลี้ยงวันเกิดปลอมๆนี้เห็นได้ชัดว่าเจ้ามีความลับต้องปิดบังเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาพูดที่นี่เจ้าไม่ได้กลับบ้านมาหลายปีแล้วข้าทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยดูแลบิดาและน้องสาวของข้าเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาเปล่าข้าเจ้ากำลังจะบอกว่าข้าทำผิดต่อเจ้าอย่างนั้นหรือเอาล่ะตราบใดที่เจ้าบอกที่อยู่ของเจียซินให้ข้าเมื่อข้าพบเจียซินแล้วและสอบถามนางว่าเกิดอะไรขึ้นหากข้าทำผิดพลาดไปจริงๆข้ายินดีที่จะคุกเข่าต่อหน้าเจ้าและก้มกราบยอมรับความผิดข้าเจียซินนานเจียซินกับน้องชายของข้าหลานยุนหาวตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเห็นตอนนี้เธอกำลังสนุกกับช่วงเวลาเล่าร้อนกับเขาใช้เวลาค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมด้วยกันพวกเขาจะจัดงานแต่งงานในเร็วนี้พวกเขาคงจะมีความสุขไปกว่านี้ไม่ได้แล้วรักแรกพบอย่างนั้นหรือข้าเกรงว่ามันเหมือนบังคับสตรีบริสุทธิ์ให้กระทำสิ่งน่าละอายคนที่รู้ว่าบิดาของตนเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าจะไปใช้ค่ำคืนพิเศษกับคนอื่นได้อย่างไรมันไม่สมเหตุสมผลยิ่งไปกว่านั้นหากพวกเขารักกันอย่างดูดดื่มจริงๆทำไมเราถึงไม่เห็นพวกเขามาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของท่านพ่อเห็นได้ชัดว่าพวกเจ้าทั้งหมดได้กักบริเวณน้องสาวของข้าไว้แม่ทัพขวาองค์เทียนจุนสวยถูกชักจูงด้วยมนต์เสน่ห์ของปีศาจตัวนี้จึงได้ลงโทษพวกเราหรือเพราะถ้าพวกเราไปพบองค์เทียนจุนด้วยเรื่องราวไม่ได้เป็นอย่างที่เขาบรรยายข้าคิดว่าปีศาจตัวจริงพยายามเมาลงเทียนจุนคือพวกนั้นทั้งหมดต่างหากทหารพาคนทั้ง3นี้ไปกักขังไว้บ่อยหนักคนละ20 ครั้งจนกว่าจะมีคำสั่งต่อไป
ท่านแม่ทัพโปรดทบทวนใหม่ด้วยท่านแม่ทัพ โปรดเมตตาด้วย พวกเรารู้แล้วว่าพวกเราผิด เดี๋ยวให้คุมตัวถังเฉียวชิงไว้ที่นี่ข้ายังมีเรื่อง ที่ต้องสื่อสารกับเขา พาคนในตระกูลลานและคุณนางยุนเฉิงทิ้งโอเปล่าที่เหลือออกไปทันทีจัดการพวกเขาไปทีละคนไปเร็วเข้าท่านแม่ทัพขวาท่านไม่สามารถแยกแยะทุกผิดได้ตระกูลลานของข้าจะรายงานเรื่องนี้ต่อเทนจุนแน่นอนเรื่องนี้ยังไม่จบเร็วเข้าไป ส่งคนไปสืบหาที่อยู่ของน้องสาวข้าเจียซินจำไว้ว่าอย่าให้ศัตรูไหวตัวทันข้าเกรงว่าพวกเขาอาจจะใช้มาตรการที่สิ้นหวังและทำร้ายน้องสาวของข้า ขอรับ อีกทั้งจัดงานศพให้ท่านพ่ออย่างสมเกียรติและเปลี่ยนชุดที่เหมาะสมให้ท่านต้องทนทุกข์มาตลอดชีวิตในยามที่ท่านจากไปอย่าให้ท่านต้องทนทุกข์ทรมานใดๆอีก ข้าเข้าใจแล้ว แจ็คกระบี่มหาบาปการออกมาแม่ทัพขวาเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเจ้าเป็นองค์เทนจุนจริงๆหรือ ทั้งเฉียวชิงนับจากนี้ไปข้าจะถาม1 คำถามและเจ้าต้องตอบ1 คำถามหากเจ้ายังคงโกหกอย่างมากมายอย่าโทษข้าที่ละเลยความสัมพันธ์ในอดีตของเรา เข้าใจแล้วข้าถามเจ้าฆ่าท่านพ่อหรือไม่ ไม่บิดาเสียชีวิตด้วยอาการป่วยจริง ยังโกหกอีก ๆหากท่านไม่เชื่อท่านสามารถตรวจสอบศพได้ข้าขอสาบานต่อสวรรค์บิดาเสียชีวิตกระทันหันจริงๆข้ารู้ชัดเจนว่าองค์เทนจุนกำลังจะมาเข้าร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของท่านแต่ข้าก็ยังฆ่าท่านนั้นจะไม่เป็นการจงใจต่อต้านองค์เทนจุนหรือ จริงหรือ จริงๆแล้วบิดาเลี้ยงดูข้ามาด้วยตัวคนเดียวแม้ว่าข้าจะไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์โดยสิ้นเชิงข้าก็ไม่มีทางฆ่าบิดาตัวเองได้ นั่นคืออะไร มีคือยาที่ข้าซื้อมาให้บิดาข้ายังไม่ได้ให้บิดาเลยเมื่อบิดาเกิดล้มป่วยกระทันหันและเสียชีวิต ข้าจะเชื่อไว้ก่อนว่าเจ้าไม่ได้ฆ่าท่านพ่อแต่เจ้าจะอธิบายเรื่องเจียซินกับตระกูลลานได้อย่างไร เป็นบุตรชายคนเล็กของตระกูลลานจุนเฮาที่ความใคร่ทำให้เขาตาบอดเขาล้มไหลเจียซินหาก The ข้าไม่ film ยอม was ตกลง translated เขาคงทำให้เราอยู่รอดใน and ยุคเฉิงนี้ได้ narrated by ข้าไม่มี N ทาง Media เลือก ไม่ว่าอย่างไรก็ตามความจริงที่ว่าเจ้าล้มเหลวในการดูแลท่านพ่อและน้องสาวของเจ้าให้ดีข้าไม่อาจให้อภัยเจ้าได้จริงๆแต่เจ้ายังมีโอกาสที่จะไถ่บาป ทันทีท่านต้องยกโทษให้ข้ารู้ว่าข้าผิดไปแล้วหากข้ารู้ว่าท่านคือองค์เทนจุนข้าก็ไม่จำเป็นต้องกลัวตระกูลลานเลยแม้แต่น้อยท่านต้องการให้ข้าชดใช้ความผิดอย่างไรบอกข้ามาข้าจะไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไปแต่ยังสามารถคว้าอนาคตไว้ได้ท่านพ่อได้จากไปแล้วแต่เราไม่อาจปล่อยให้โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นกับเจียซินซ้ำสองได้โดยเด็ดขาดข้าจงใจที่จะไม่เปิดเผยตัวตนของข้าต่อตระกูลลานเมื่อครู่นี้ข้าเกรงว่าตระกูลลานจะหนีไม่ได้ข้าจะจัดการให้จีหลงเซิงจงใจปล่อยเสือกลับเข้าป่าให้ตระกูลลานจัดงานแต่งงานตามปกติในเวลานั้นขณะที่พวกเขาประมาทเราจะช่วยเจียซินออกมาทันทีข้าควรทำอย่างไรดี เจ้าจงนำกระบี่มหาบรรพตไปที่ตระกูลลานและบอกสมาชิกตระกูลลานว่าเทียนจุนได้มาถึงด้วยตนเองแล้วข้าได้โยนกระบี่มหาบรรพตทิ้งไปและหนีไปอย่างตื่นตระหนกเทียนจุนได้ออกคำสั่งสังหารมอบกระบี่มหาบรรพตให้เจ้าเพื่อจับกุมฆ่าผู้แอบอ้างคนนี้เมื่อถึงตอนนั้นจะมีรางวัลอันยิ่งใหญ่ไม่มีปัญหาทันทีข้าจะแก้ไขความผิดพลาดของข้าอย่างแน่นอน อีกอย่างข้าจะจัดงานศพให้ท่านพ่อแต่เจ้าถูกห้ามไม่ให้เข้าร่วมท่านพ่อและข้าไม่ต้องการเห็นหน้าเจ้าอีกต่อไปเข้าใจแล้วข้าจะออกไปทันทีหากเขาเป็นองค์เทนจุนจริงๆทำไมเขาถึงไม่กล้าฆ่าข้าเรื่องนี้ต้องมีเหตุผลซ่อนอยู่เบื้องหลัง ท่านพ่อลูกชายของท่านนอกตันอยู่ขอให้ท่านไปสู่สุคติ
ลูกจะตอบแทนท่านในชาติหน้า ขอต้อนรับทุกท่านสู่งานแต่งงานของข้าหลานยุนหาวขอเชิญเจ้าสาวของข้าทั้งเจียสิงขึ้นสู่เวที ดูนั่นสิ จริงด้วย ขอแสดงความยินดีกับคู่รักคู่นี้ขณะที่พวกเขาเข้าสู่ประตูวิวาห์คำนับแรกฟ้าดินหอมหวานชื่นและเป็นสุขคำนับที่สองบิดามารดาผู้มีเกียรติขอให้มังกรและหงส์นำมาซึ่งความเป็นมงคลสามีภรรยาคำนับกันอ้อมรักและความทุ่มเทข้าขอประกาศว่าพิธีเสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นมันนี่ไป ไป รีบไปเร็วเข้า ไปรีบไปเร็วเข้าทั้งเทียนหงเจ้าดาวหางตรงนี้มาถึงแล้วจริง ปล่อยน้องสาวของข้า ข้ายังสามารถปล่อยให้พวกเจ้ามีศพที่สมบูรณ์ได้ ๆครั้งที่แล้วพระครูหลานของข้าก็มีเมตตาจากนาเลี้ยงวันเกิดให้บิดาของเจ้าแต่เจ้ากับจงใจทำลายงานพระครูหลานจะแต่งงานกับน้องสาวเจ้าแล้วเจ้ายังจะมาสร้างปัญหาที่นี่อีกหรือเจ้าไม่อยากเห็นครอบครัวของเจ้าได้ดีหรือไง การปิดปากและมัดมือน้องสาวของข้า เจ้าเรียกสิ่งนั้นว่าการทำดีต่อนางหรือทุบตีแต่ถีบบังคับให้นางคำนับในงานแต่ง เจ้าเรียกนั่นว่าทำดีกับนางหรือ พวกเจ้าคือสัตว์เดรัจฉานในคราบมนุษย์ พวกที่เรียกตัวเองว่าขุนนางผู้ทรงอำนาจ สมคบคิดกัน แม้แต่ความจริงที่อยู่ตรงหน้าพวกเจ้า ท่านเพิกเฉยต่อพวกเขาอยู่หรือ ข้อเท็จจริงก็คือน้องสาวของเจ้าหากนางได้แต่งงานเข้าพระครูหลานก็จะได้รับเกียรติและความมั่งคั่งไม่สิ้นสุดจะเป็นแปลนประหยัดสิ้นเชิงจากนี้ก้าวขึ้นสู่ทรอนเทนโซนและการที่เจ้าอ้างว่าจะช่วยน้องสาวของเจ้าก็เป็นเพียงการบังคับให้นางมกลับไปสู่สภาพเดิมที่ไม่มีภูมิหลังเป็นแค่เด็กสาวบ้านนอกที่ไม่มีอนาคต ถูกต้องแล้ว การตีคือความเสน่หาการดูด่าคือความรัก ถ้าพวกเราไม่ได้ปฏิบัติต่อเธอ เหมือนคนในครอบครัวของเราเองทำไมพวกเราถึงต้องใส่ใจเธอมากขนาดนี้ด้วย ไร้สาระสิ้นดี เฉียวชิง นั่นคือสิ่งที่เจ้าคิดเช่นกันหรือ ระหว่างงานแต่งงาน เจ้าแซงจับเจสินเป็นตัวประกันข่มขู่ข้า จากนั้นข้าก็แซงทำเป็นยอมจำนน เพื่อให้คนตระกูลแลลดความระมัดระวัง แล้วเจ้าก็จะพาเจสินหนีไป ตราบใดที่เจ้าและเจสินปลอดภัย ข้าก็จะไม่เหลือความกังวลใดๆอีก เข้าใจแล้วหลังจากที่ทางเทียนหงจำนนข้าจะไม่สามารถจับกุมเขาได้อย่างไม่ได้หรือไอ้สัตว์เลวนี้เกือบจะหลอกข้าได้การทำให้ตระกูลหลานขุนเคืองเกียรติยศและความมั่งคั่งของข้าไม่อาจปล่อยให้เขาทลายมันได้ดูเด็ดขาดทางเทียนหงครั้งที่แล้วข้าเคารพท่านในฐานะพี่ชายนั่นคือเหตุผลที่ข้าไม่ทำให้เรื่องน่าเกลียดเกินไปแต่ท่านก็ยังคงไม่ยอมหยุดหย่อนพยายามทำลายเรื่องดีๆระหว่างเจียซินกับข้า ปล่อยเจสิน อย่าเข้ามาใกล้หากเข้ามาใกล้อีกคราวเดียวข้าจะฆ่าเจียซินแล้วฆ่าตัวตายตามหากไม่ร่ำรวยข้าก็ตายเสียดีกว่า ได้ อย่าใจร้อน ตอนนี้คุกเข่าลงและยอมจำนนซะดีๆทำตัวดีๆนี่คือคนที่เจ้าพูดถึงทั้งเทียนหงในงานเลี้ยงวันเกิดของท่านผู้เท่าทังทั้งหาใครเทียบไม่ได้เลยจริงๆใช่ไหมข้าคิดว่าเขาเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่สิไม่กล้าคิดเลยว่าเขาเป็นแค่คนที่กล้าหาญแต่งโง่เขลาเป็นแค่คนโง่เท่านั้นเจ้าคิดจริงๆหรือว่าตัวคนเดียวหลังจากสร้างปัญหาให้ตระกูลหลานครั้งหนึ่งเจ้าจะสร้างปัญหาให้ตระกูลหลานครั้งที่สองได้หรือนั่นเป็นเพียงความฝันล้มๆแรง เขาคิดจริง ๆ ว่า เขาคือเทียนจุนผู้ทรงอำนาจคนนั้นใช่ไหม ๆจ้างเป็นคนโง่เขลาที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำไอ้ตัวตลกไร้ค่าทหารองค์พระจับเขาผูกมัดไว้ให้ข้านำตัวเขาไปส่งกองทัพโตเทียนเพื่อกำจัดภัยพิบัติให้ท่านเทพสวรรค์ ความสนใจของยามตระกูลแลนตอนนี้อยู่ที่ข้าทั้งหมด เป็นโอกาสที่ดี เฉียวชิงตอนนี้แหละ พาเจซินหนีไปให้เร็ว ไอ้กันเดียวเข้า อะไรนะ ถังเสี่ยวซิ่ง แกกล้าดียังไงมาทรยศตระกูลหลานของเรา นี่มาลูกป่า
ทหารองครักษ์ตระกูลหลานรวมพลหยุดพวกเขาไว้ให้ข้า เฉียวชิง เจ้าพาเชียซินออกไปอย่างรวดเร็ว ข้าจะคุ้มกันการถอยของพวกเจ้าทั้งสอง เมื่อไม่มีความกังวลจากด้านหลัง พวกมันก็ไม่สามารถเทียบข้าได้ เร็วเข้า เฉียวชิง รีบเคลื่อนไหว เจ้ามายืนตะลึงอยู่ที่นี่ทำไม แก เฉียวชิง เจ้ากำลังทำอะไร พี่ชายแผนของท่านช่างยอดเยี่ยมจริงๆข้าเกือบจะเชื่อท่านจริงๆแล้วว่าท่านคือเทียนจุนน่าเสียดายตระกูลหลานในเฉินบุคคลผู้ยิ่งใหญ่แห่งกองทัพโตเทียนมาถึงแล้วและเขามองทะลุแผนการของท่าน ถังเทียนหง ไม่มีใครเต็มใจร่วมโศกนาฏกรรมนี้กับแก ตระกูลถังของแกพังพินาศไปนานแล้ว แกกล้าดียังไงที่ยังพยายามหลอกล่อเฉียวชิง ให้สมคบคิดกับแก แกต้องการให้เขาติดตามแกไปยังดินแดนชายแดน เพื่อใช้ชีวิตที่น่าสังเวชอย่างนั้นหรือ ถูกต้องแล้วพี่ชายข้าแตกต่างจากท่านข้าไม่อยากทำลายอนาคตของตัวเองข้าขอโทษ ทั้งเฉียวชิง ข้าถือว่าเจ้าเป็นดั่งเลือดเนื้อของข้า ข้ายินดีที่จะปล่อยเรื่องที่ผ่านมาให้ผ่านไป หวังว่าเจ้าจะกลับตัวกลับใจ ข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่า เจ้าจะยอมทำเพื่อเพียงแค่ผลประโยชน์เล็กน้อย ทรยศต่อญาติของตนเอง เจ้ามันเกินเยียวยาแล้วจริง ข้าดูถูกข้าเกินเยียวยาแล้วหรือหากครอบครัว The ทำหาย film ไม่ was จนถึงที่สุด translated and narrated แต่ยิ่ง by ยิงกรานที่จะรับเขาไว้ Annie. ถ้าคงมีที่ดีกว่านี้ให้ไปบางที่ตระกูลร่ำรวยบางตระกูลอาจทาลูกชายและคงรับข้าเป็นบุตรบุญธรรมข้าคงได้เป็นทายาทของตระกูลผู้มีเกียรติไปนานแล้วข้าแค่กำลังเลือกเส้นทางที่ข้าควรจะเดินตามตั้งแต่แรกท่านโทษข้าไม่ได้ ๆ เจ้าไม่สามารถเปลี่ยนสันดานเดิมได้จริง ๆ ข้าเห็นแก่ความผูกพันฉันพี่น้องของเรา ข้ายังต้องการไว้ชีวิตเจ้า ในเมื่อเจ้าปฏิเสธที่จะสำนึกผิด ก็อย่าโทษข้าที่ไร้ความปราณี เขายังเดินได้อยู่ได้อย่างไร เฉียวชิง รีบแทงเขาอีกครั้งสิ ข้าจะไม่รอบโจมตีข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้อย่างไรไอ้คนชั่วที่ว่ากองทัพโตเทียนมาถึงแล้วยอมจำนนเดี๋ยวนี้ในพลสายแห่งกองทัพโตเทียนสิงห์วานซานมาแล้วปีศาจอย่าทำบุญบาป สิงห์ว่านซาน ผู้ยิ่งใหญ่จากกองทัพโตเทียนที่ตระกูลแลนเชิญมา ที่แท้ก็เป็นเจ้าเอง ข้าจะถือว่าเจ้ามีความเข้าใจอยู่บ้างถูกต้องแล้วบุคคลผู้นี้คือแม่ทัพในกองทัพโตเทียนเราลงมาจากท่านเทียนจุนเท่านั้นแม่ทัพสายสิงห์วานซานท่านแม่ทัพสิงห์เขามองทะลุได้ทันทีแผนชั่วของเจ้าในการนางอิงบารมีเทียนจุนเช่นนั้นเจ้าก็แค่รอรับการชดใช้กรรมได้เลย ตั้งแต่โบราณตำแหน่งถูกต้องย่อมได้รับเกียรติ แม่ทัพที่รองจากเทียนจุนเพียงคนเดียว ควรจะเป็นแม่ทัพขวาจีรงเซิง เจ้ากลายเป็นตาตั้งแต่เมื่อไหร่ สิงห์ว่านซาน ที่รงเซินเจ้าเด็กน้อย เจ้าเปิดเผยเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ท่านแม่ทัพสิงห์รู้ทุกอย่างว่าเจ้ากับที่รงเซินผู้นั้นสมคบคิดกันทำความชั่ว สมคบคิดทำลายชื่อเซินเทียนจุนขโมยกระบี่มหาบัณฑการก่อวุ่นวายในงานเล่นเทียนจุนยุยงกองทัพโตเทียนส่งต่อคำสั่งของท่านเทียนจุนโดยมิชอบเพียงข้อใดข้อหนึ่งในนี้เป็นอาชญากรรมร้ายแรงถึงขั้นประหาร9 ชั่วโคตรหากเจ้าโคกศีรษะและสารภาพตอนนี้บางทีเจ้าอาจจะเจ็บปวดน้อยลงบ้าง ข้าไม่คาดคิดเลยว่า ในขณะที่กำจัดคนทรยศภายใน ข้าจะได้ปลาตัวใหญ่ขนาดนี้ เท่าที่ข้ารู้ไม่ว่าผู้กระทำผิดจะเป็นใครก็ตาม ที่ก่ออาชญากรรมใดๆที่เจ้ากล่าวถึง ก่อนที่จะเคลื่อนพล ต้องได้รับความยินยอมจากเทียนจุน เจ้าเคลื่อนพลโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้ากำลังไม่เคารพเทียนจุนอยู่หรือ ปีศาจที่อวดดียังคงเผยแพร่ข่าวลือที่เป็นอันตรายอยู่ที่นี่ความพักดีของข้าต่อเทียนจุสวรรค์และโลกเป็นพยานการส่งกองทัพออกไปก่อนก็เพราะข้ากลัวว่าที่หลงเซินโจรทัพผู้นั้นจะแจ้งเตือนเจ้าและปล่อยให้เจ้าปีศาจร้ายนี้หนีไปได้ถูกต้องแล้วเมื่อเจ้าถูกจับกุมและถูกนำตัวไปหาท่านเทียนจุนตำแหน่งผู้ช่วยที่ได้รับความไว้วางใจนี้ก็จะตกเป็นของท่านแม่ทัพสิงห์หยุดเสียเวลาพูดกับมันได้แล้วถ้าหากทั้งหมดจงฟังคำสั่งของข้าจับกุมมันเข้าไป ส่วนพวกเจ้าคนโง่ทั้งหลาย ความอดทนของข้าหมดลงแล้ว ฟังให้ดีพวกเจ้าทุกคน ข้าคือผู้ที่กวาดล้างทั่วทั้งจักรวาล ผู้ไร้เทียมทานทั่วทั้ง4 คาบสมุทร ผู้นำแห่งกองทัพโตเทียน เทียนจุน ทั้งเทียนหงเจ้าลงเรื่องไปกับการแสดงของตัวเองจริงๆตอนหน้าท่านแม่ทัพสายสิงห์วานซานเจ้ายังกล้าแอบอ้างเป็นเทียนจุดีหรือเจ้าเบื่อที่จะมีศีรษะของเจ้าวางอยู่บนบ่าเพราะมันหนักเกินไปแล้วหรือ เฉียวชิง พี่ชายของเจ้าช่างน่าสงสารจริง ๆ ความตายกำลังจะมาถึง แต่เขากลับเริ่มใช้จินตนาการเพื่อทำให้ตัวเองชาชิน การกระทำของเทียนจุนในกองทัพ
เป็นความลับอย่างแท้จริงข้า The เคยเห็น film ทีม was ด้านหลังของท่านเท่านั้น translated and narrated แต่บุคคล by เช่นท่าน M ทินจุน Media. แม้ว่าจะไม่เคยเห็นใบหน้าที่แท้จริงของท่านก็ไม่ใช่คนที่ปราศิลปราซ่อยอย่างเจ้าจะสามารถแอบอ้างได้อย่างไม่ได้ถูกต้องแล้วท่านแม่ทัพสิงห์บุคคลผู้นี้เป็นกบฏแก่สิ้นเชิงข้าขอเสนอว่าเราควรตัดลิ้นของมันก่อนเพื่อแก้แค้นให้ท่านทินจุน พวกคนโง่ตาบอด พวกสิ่งมีชีวิตที่ไร้ความสำคัญ ดูเหมือนว่าพวกเจ้า จะไม่ยอมหลั่งน้ำตาจนกว่าจะได้เห็นลงศพกระบี่มหาบรรพการ กลับมา เจ้าพยายามแอบอ้างพลังศักดิ์สิทธิ์ของเทียนจุนยืมอำนาจของท่านตระกูลหลานของเรากระบี่มหาบรรพการถูกเก็บไว้อย่างแน่นอนมานานถูกฝังไว้ที่เมืองแรกตระกูลหลานของเราอยู่ห่าง500 กิโลเมตรยิ่งไปกว่านั้นมันถูกหุ้มด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กเว้นแต่จะเป็นท่านเทียนจุนด้วยตนเองไม่มีใครสามารถเบียดมันออกมาได้เจ้าควรเลิกความคิดนั้นไปได้เลย แค่500 กิโลเมตรเท่านั้นหรือ เช่นนั้นก็ปล่อยให้กระสุน บินไปอีกสักหน่อย ยังคงดื้อรั้นอยู่ที่นี่อีกหรือกระบี่มหาบรรพการเป็นสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ที่เทียนจุนใช้ปราบโจรและขยายอาณาเขตไป700 กิโลเมตรแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเวทมนต์ชนิดใดที่เจ้าแทบไปก่อนหน้านี้เพื่อสั่งการกระบี่มหาบรรพการแต่ผู้ที่สามารถข้ามระยะทาง500 กิโลเมตรเรียกกระบี่มหาบรรพการคือท่านเทียนจุนฮัลโหลอย่าแล้ววันนาตะคูลานกระบี่มหาบรรพการที่เราผนึกไว้ทะลุคอนกรีตออกมาอย่างกระทันหันและบินไปยังยืนเฉินอะไรนะกระบี่มหาบรรพการยังคงสามารถเชื่อฟังคำเรียกของเขาได้อย่างไรนี่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ไหมว่าบุคคลที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราผู้นี้บุคคลธรรมดาที่มีรูปลักษณ์ไม่โดดเด่นผู้นี้แท้จริงแล้วคือท่านเทียนจุนนี่คือมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่เห็นหัวแต่ไม่เห็นหางหรือท่านลุงท่านผู้จริงหรือกระบี่มหาบรรพการกำลังมาถึงจริงหรือนี่อาจเป็นกลอุบายพิศาจจริงหรือไม่เจ้าเด็กนี้กำลังทำอะไรอยู่ ฉันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาต้องติดสินบนคนงานเหมือง และจงใจปล่อยข้อมูลเท็จ ใช่ต้องเป็นเช่นนั้นแน่เจ้าเด็กนี้ต้องกำลังเล่นคนอยู่แน่เจ้าสายเลวเจ้าเสถังข้าไม่มีเวลามาเล่นกับเจ้าหากเจ้าอยากให้น้องสาวมีชีวิตอยู่เจ้าต้องรีบสารภาพความผิดและยอมจำนนต่อกฎหมายทันที พี่คารี่ไปเถอะ ได้ข้ายอมจำนนก็ได้ อย่าทำให้เรื่องยากสำหรับน้องสาวของข้าเลย พี่ อย่าไปฟังพวกเขา ไม่ต้องห่วงฉัน เจียซิน ร้องให้คำควรเจ้าช่างน่ารำคาญเสียจริง ฉันขอร้องละปล่อยพี่ชายของฉันไปเถอะ ฉันยอมแต่งงานกับคุณ ฉันยินดี เจ้าเป็นคนมีเหตุผลขึ้นอย่างกระทันหันดูเหมือนว่าน้องสาวคนนี้ต้องการให้พี่ชายของนางซ้ำซ้อนเสียแล้ว เจียซิน กระบี่มหาบรรพการของข้าจะมาถึงทันที พี่ อย่าฝืนตัวเองเลย ครั้งนี้ถึงตาฉันที่จะปกป้องพี่บ้างแล้ว The film was translated and พิธีที่เราเริ่ม narrated ไว้ by ยังไม่เสร็จ M สิ้น Media. ฉันจะทำให้เสร็จ คุณช่วยปล่อยพี่ชายของฉันไปได้ไหมคะ นั่นขึ้นอยู่กับว่า การก้มศีรษะของเจ้าจริงใจแค่ไหน เจียซินอย่า ไม่ หญิงผู้น้อยคนนี้ถังเจียซิน ยินดีจะแต่งงานกับล้านหยุนห่าวเป็นภรรยาเขา ไม่นะเจียซิน ดูสภาพของเจ้าตอนนี้สิ เจ้ายังไม่สามารถปกป้องตัวเองได้เลย และเจ้าก็กำลังลากญาติของเจ้าลงไปด้วย เห็นได้ชัดว่าน้องชายและน้องสาวของเจ้า มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลหลานของเรา เจ้าดึงดันที่จะทิ้งอนาคตอันยิ่งใหญ่นี้ และดึงดันที่จะต่อต้านพวกเรา ทำไมเจ้าต้องทำให้ตัวเองลำบากขนาดนี้ พวกที่ถึงคราวอับจน พวกเจ้าไม่มีเวลาเหลือมากพอที่จะพูดพร่ำแล้ว เจ้ายังคงพูดจาแข็งกร้าวท่าทีของเจ้าเช่นนี้หากเพียงแต่เจ้าจะเป็นเหมือนน้องสาวของเจ้าได้ ให้ดีขึ้นอีกสักหน่อย ข้าคงจะคิดว่าเรื่องนี้ สามารถจบลงได้แค่นี้ แต่ตอนนี้ ข้าไม่คิดว่ามันจะพอแล้ว เจ้าต้องก้มกราบอีกครั้ง ไอ้สารเลว ก้มหัวลง ปฏิบัติต่อน้องสาวเจ้าอย่างไม่แยแส เจ้ายังกล้าพูดว่าทำเพื่อประโยชน์ของนางหรือ เป็นความน่าซื่อใจโคตรอย่างที่สุดแท้จริง ทั้งเทียนหงอย่าทำเกินไปนะทั้งเจสินได้ก้มกราบแทนเธอแล้วท่านไม่แสดงความสำนึกบุญคุณเลยหรือเจสินต้องทนทุกข์ทรมานไม่สิ้นสุดก่อนที่ท่านจะพอใจหรือแล้วไหมเจ้าไม่พอใจหรือเช่นนั้นข้าก็จะแทนพี่ชายของเจ้าอีกครั้ง ฉันมีความสุข เจียซินอย่า ภรรยาที่ดีของข้า
เด็กดีอย่างไรก็ตามตอนนี้ข้าเป็นใจแล้วข้ารู้สึกว่าคนอย่างพี่ชายของเจ้าไม่คู่ควรที่จะเป็นที่เกิดของข้าเจ้ามาเป็นอนุพันธ์ของข้าแทนเถิด เอาล่ะข้าถังเจียซินยินดีที่จะเป็นอนุพัญญาของล้านหยุนห่าว เกิดอะไรขึ้น พ่อคะดูโทรศัพท์ของพ่อเร็วเข้า มีวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้กำลังเข้าใกล้หยุ่นเฉิงอย่างรวดเร็ว ขอให้ประชาชนทุกคนงดออกนอกเคหสถาน วัตถุบินใดที่ไม่สามารถระบุได้หรือว่าจะเป็นกระบี่มหาบรรพการหากเป็นเช่นนั้นทั้งเทียนฮงเรียกกระบี่มหาบรรพการจริงหรือพวกเขาไม่ได้บอกว่ามีเพียงเทียนจุนเท่านั้นที่สามารถเรียกกระบี่มหาบรรพการจากระยะไกลขนาดนั้นได้ ความหายนะของพวกเจ้ามาถึงแล้ว ยอมจำนนเดี๋ยวนี้ข้าสามารถไว้ชีวิตพวกเจ้าได้ แม่ทัพสิงห์ท่านแน่ใจจริงหรือว่าเด็กผู้นี้ไม่ใช่เทียนจุนตระกูลหลานได้รับการยกย่องเป็นตระกูลอันดับหนึ่งในยุนเฉิงข้าคิดว่าพวกท่านจะมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่านี้ข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าพวกท่านจะเป็นแค่คนมองเห็นภัยที่ไม่มีจริงพวกท่านทุกคนชั่วร้ายผู้นี้หลอกมานานขนาดนี้และยังคงเชื่อกลอุบายของเขาอีกหรือนี่มันเป็นทีมแท้ผู้สมรู้ร่วมคิดของเขาที่มาช่วยปกปิดเท่านั้นแม่ทัพสิงห์โปรดยกโทษให้ข้าที่บังอาจเด็กผู้นี้เต็มไปด้วยแผนการอันเฉลยข้าขอเสนอให้ประหารเขาณที่นี้ทันทีเพื่อหลีกเลี่ยงความยุ่งยากที่อาจตามมา ประหารชีวิตณที่นี้เลยห The รือ film was translated ซิงว่าน and ซางคิดว่าตนเองมีคุณ narrated สมบัติ by พอหรือ แม้แต่เทียนจุนจะประหารอาชญากร เขาก็ยังต้องปฏิบัติตามขั้นตอนที่เหมาะสม คนต่ำต้อยเช่นเขาที่ให้ความสำคัญกับตำแหน่งเหนือสิ่งอื่น เขาจะเสี่ยงอาชีพการงานของตัวเองได้อย่างไร สำหรับอาชญากรชูชายอย่างเจ้าปีศาจผู้โอหังถ้าข้าประหารเจ้าก่อนแล้วเขาเร่งอะไร การกระทำตามแรงกระตุ้น การเหยียบย่ำกฎหมาย นี่คือเหตุผลที่เจ้าไม่เคยได้งานสำคัญ และเจ้ายังกล้าส่งเสียง AI อีกหรือได้ข้าจะส่งเจ้าไปสู่ปาโลกเดี๋ยวนี้แหละหยุดแม่ทัพฝ่ายขวาที่รวมเส้นมาถึงเพื่ออารักขาเจ้าซาสิงห์วันซานเจ้ากล้าได้ยังไงถึงกับกล้าผูกมัดเทียนจุนและยังจะกระบี่เข้าใส่ท่านอีกสิงห์วันซานเจ้าไม่เห็นหัวตัวเองแล้วหรือผู้ใต้บังคับบัญชามาช่วยช้าไปข้าน้อยก็อภัยโทษจากเทียนจุนแม่ทัพจี้ในงานเลี้ยงวันเกิดครั้งที่แล้วท่านไม่ได้ยืนยันอยู่หนักแน่นหรือว่าทั้งเทียนฮงผู้นั้นไม่ใช่เทียนจุนนั่นเป็นท่านเทียนจุนท่านไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนเดียวกันไปเพื่อไม่ให้ศัตรูไหวตัวไม่เช่นนั้นเราจะล่อพวกเจ้าออกมาได้อย่างไรพวกแกดำเหล่านี้โดยเฉพาะเจ้าสิงห์วันซานเทียนจุนปฏิบัติต่อเจ้าอย่างมีเมตตาแทนที่จะสร้างคุณงามความดีและชื่อเสียงและตอบแทนเทียนจุนเจ้ากลับแยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่ได้ไปคบค้าสมาคมกับพวกกบฏเหล่านี้ตั้งใจจะสังหารเทียนจุนโทษที่เจ้าสมควรได้รับคืออะไรหยุดทำเป็นหมอนท่าถมนั้นได้แล้วและอาศัยอำนาจบารมีของเสือแม้ทัพสิงห์ได้มองทะลุแล้วแผนการชั่วร้ายของเจ้าที่ร่มเสริมเจ้าอาศัยคนอื่นที่ไม่รู้ชมหน้าที่แท้จริงของเทียนจุนโดยพลการหาคนธรรมดามาสวมรอยเป็นเทียนจุนพยายามที่จะกีดกันเทียนจุนตัวจริงน่าเสียดายข้ามองทะลุแผนการนี้มานานแล้วแผนสมคบคิดจับองค์ประมุขเป็นตัวประกันสังคุณนามหากเจ้าคุกเข่าและสารภาพความผิดตอนนี้ข้ายังสามารถดูคำนึงถึงการที่เราเคยเป็นเพื่อนร่วมงานกันพูดคำดีๆสองสามคำกับเทียนจุนแทนเจ้าได้ สิงห์ว่านซาน หยุดหลอกตัวเองเสียที ยับยั้งชั่งใจก่อนถึงหน้าผา และยังมีเวลาให้กลับตัว ข้าจำได้ว่าเจ้าเคย สร้างคุณงามความดีให้กับประเทศชาติ หากเจ้าสารภาพและยอมมอบตัวต่อกฎหมายตอนนี้ ข้าอาจจะพิจารณา เพียงแค่ถอดถอนเจ้าออกจากตำแหน่งเท่านั้น และไว้ชีวิตเจ้าอย่าเนรคุณ แค่เจ้าคนเดียวเจ้าคู่ควรที่จะมาออกคำสั่งกับข้าหรือได้ซะเทียนจุนโทตะวันไอ้เท่าเจ้าทุ่มเทกับการแส The ดงนี้จ film ริ was ง translated and ๆเพื่อ narrated เห็นแก่ by M. ตัวแทนที่หามาจากไหนเขาไม่รู้เจ้ากล้าที่จะสู้กับข้าจนตายจริงๆหรือเพื่อวันนี้ข้าพักอาวุธและรอรุ่งอรุณหลายปีแล้วเจ้าอายุมากแล้วและไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าอีกต่อไปสิงห์วันซานหากข้ารู้ความทะเยอทะยานของเจ้าก่อนข้าควรจะประหารเจ้าไปนานแล้วตราบใดที่วันนี้ข้ายังมีลมหายใจอยู่เจ้าจะแต่ต้องทำเทียนจุนแม้แต่น้อยก็ไม่ได้ถ้าเขาเป็นท่านเทียนจุนจริงเขาจะต้องการให้เจ้าก้าวออกมาต่อสู้หรือข้าคิดว่าพวกเจ้าสองคนนั่นแหละที่ไม่สามารถแสดงละครต่อไปได้แล้วใช่ไหมถูกต้องแล้วเทียนจุนที่แท้จริงเขาจะถูกคนธรรมดาอย่างข้าแทงได้อย่างไรทั้งเทียนของแอปบ้านเป็นเทียนจุนเป็นการดูหมิ่นเทียนจุนอย่างร้ายแรงที่สุด ข้าปฏิบัติต่อเจ้าเหมือนน้องชายของข้า นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าไม่ได้ระวังตัว เจ้าตีความว่านั่นเพราะข้าเป็นคนไร้ประโยชน์หรือ ทั้งเฉียวชิง
ข้าหวังว่าเมื่อเจ้าวิงวอนขอความเมตตาในภายหลัง อย่าใช้ความสัมพันธ์สายเลือดเป็นข้ออ้างอีก ถังเฉียวชิงแกมันคนอกตันยูฉันเชื่อว่าพี่ชายของฉันคือเทพสวรรค์เตรียมตัวลงนรกได้เลย และชดใช้บาปให้พ่อ เจ้าผู้ป้าทั้งเทียนหงในเมื่อเจ้าปฏิเสธความเมตตาเช่นนั้นก็จงรอรับศพน้องสาวของเจ้าได้เลย เจ้าหมดเวลาแล้ว นี่กระบี่มหาบัพการนี่คือกระบี่มหาบัพการจริงหรือเป็นไปได้อย่างไรนอกจากท่านเทียนจุนเองแล้วจะมีใครอื่นได้อย่างไรอันเช่นกระบี่มหาบัพการจากเรียบพลี ตังเทียนหงเขาคงไม่ใช่ท่านเทียนจุนจริงๆใช่ไหม ท่านนายพลสิงห์เกิดอะไรขึ้นกันแน่ท่านไม่ได้บอกว่าวัตถุบินแดนเขาเป็นกลอุบายของผู้สมรู้ร่วมคิดของท่านเทียนหงหรือและกระบี่มหาบัพการมาบินอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรญาติทนกความบังเอิญมันต้องเป็นความบังเอิญแน่กระบี่มหาบัพการนี้ต้องเป็นของปลอมไม่เช่นนั้นทั้งเทียนหงต้องหลอกล่อท่านเทียนจุนและให้ท่านเทียนจุนอัญเชิญมันมาให้เขาสรุปคือทั้งเทียนหงไม่มีทางเป็นท่านเทียนจุนได้ กบในบ่อเห็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวกว้างใหญ่ ในที่สุดเจ้าก็พูดไม่ออกแล้วใช่หรือไม่ สิงว่านซาน เจ้าเคยติดตามท่านเทียนจุนออกรบ ความแท้จริงของกระบี่มหาบัพการนี้ เจ้าต้องรู้ดีที่สุด ตอนนี้เจ้ายังคงแซงมองไม่เห็น และหลอกลวงตัวเองและผู้อื่นอีกหรือ ท่านแม่ทัพสิงห์ท่านแม่ทัพสิงห์พูดอะไรหน่อยสิท่านไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดเงียบๆใช่ไหมเขาไม่มีทั้งการศึกษาและความสามารถเป็นแค่คนธรรมดาเขาจะเป็นเทียนจุนไปได้อย่างไรนั่นคือกระบี่มหาบัพการของจริงปลอมไม่ได้ทั้งเทียนหงคือทั้งเทียนจุนจริงๆเมื่อเรื่องมาถึงแค่นี้แล้วข้าจะลือท่านให้ถอยกลับไปที่ใดได้อีกข้าสู้คอยตามสถานการณ์และทำผิดให้หนักขึ้นไปเลยดีกว่าหากข้าสามารถฆ่าเขา The ได้ film was ข้าอาจจะสา translated มารถขึ้นแทนที่เขาได้ and narrated by M Media. ท่านเทียนจุนมีไฟดำอยู่บนหน้าผาหากท่านยอมให้ข้าดูใกล้ๆข้าก็จะสามารถตัดสินได้ว่าท่านเป็นท่านเทียนจุนจริงหรือไม่ เอาล่ะ มองดูให้เต็มตา ไปตายซะท่านเทียนจุนระวัง มดพยายามสั่นคลอนต้นไม้ใหญ่ ประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไป ในเมื่อเจ้ารู้ว่าได้กระทำความผิดร้ายแรง เจ้าไม่เพียงแต่ไม่ยอมถอยกลับก่อนถึงขอบเวแต่กลับยิ่งทำหนักขึ้นไปอีก พยายามอย่างเปล่าประโยชน์ที่จะเอาชีวิตข้า เจ้าได้เลือกเส้นทางแห่งความตายแล้ว ท่านเทียนจุนได้โปรดเมตตาเทียนจุนพี่ชายของข้าคือเทียนจุนจริงๆนั่นหมายความว่าหากข้าไม่ได้โลภในชื่อเสียงและโชคลาภและเพียงแค่เรากลับมาอย่างมีชัยของพี่ชายตระกูลทางของเราคงประสบความสำเร็จสูงกลายเป็นผู้ที่เหนือกว่าผู้อื่นข้าไม่เชื่อมันเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งหมดหลอกลวงตระกูลไลน์ของข้าทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดแต่ยังหาตำแหน่งให้ลูกชายข้าได้เพียงตำแหน่งผู้กองในกองทัพโตเทียนเท่านั้นเขาที่เป็นเทียนลูกชาวนาธรรมดาจะสามารถกลายเป็นท่านเทียนจุนที่อยู่เหนือคนนับหมื่นได้อย่างไรในโลกนี้ยังมีความยุติธรรมเหลืออยู่บ้างไหม ความยุติธรรมนั้นเที่ยงตรง แม้ว่าข้าจะมาจากตระกูลต่ำต้อย นับตั้งแต่ข้าเข้าร่วมกองทัพ ข้าได้ปกป้องชายแดนของชาติ สังหารศัตรูนับไม่ถ้วน อาศัยความดีความชอบทางทหารเพื่อก้าวขึ้นจากทหารธรรมดาทีละขั้นจนได้เป็นเทียนจุน ส่วนตระกูลหลานของเจ้า แม้ว่าวงตระกูลของเจ้าจะโดดเด่น เจ้ากลับดูถูกเหยียดหยามสามัญชน สูบเลือดเนื้อพวกเขา บุตรชายคนโตของเจ้าไม่มีแม้แต่ความสามารถที่แท้จริง อาศัยเพียงการคุ้มครองของตระกูลเท่านั้น นี่แหละคือผลกรรมที่สมควรได้รับ วิธีแห่งสวรรค์ได้ลงทันแล้ว เจ้าพูดเหลวไหลเจ้ามีเวลาให้พยายามอีกเพียงไม่กี่ปีจะเทียบได้อย่างไรกับปรักฐานศตวรรษของตระกูลหลานเรามันไม่ยุติธรรมนี่มันไม่ยุติธรรม คำพูดเหล่านี้ เก็บไว้เป็นคำพูดสุดท้ายของเจ้า และค่อยๆพูดออกมา ทั้งเทียนจุนได้ปลดปล่อยชีวิตข้าด้วยข้าสับสนไปชั่วขณะทุกชื่อเสียงและโชคลาภบดบังตาดังคำพลาที่ว่าความไม่รู้ไม่ถือเป็นความทิพย์ตั้งแต่แรกเริ่มข้าไม่ทราบถึงตัวตนที่แท้จริงของท่านท่านไม่สามารถเพียงเพราะข้าไม่สามารถจำท่านในชั่วขณะแล้วลงโทษข้าได้ ถ้าเจ้าตอนที่ข้าเปิดเผยตัวตนครั้งแรก พูดเช่นนี้ข้าอาจจะยังสามารถให้โอกาสเจ้ากลับตัวกลับใจได้ แต่จี้หลงเซิงและข้าได้เตือนเจ้าอย่างชัดเจนหลายครั้งแต่เจ้ากลับทำเป็นหูทวนลมโดยสิ้นเชิงเมื่อกระบี่มหาบัพการมาถึงเจ้าพยายามจะเอาชีวิตข้าจะเชื่อได้อย่างไร ว่าเจ้าไม่ได้กระทำโดยรู้ตัว ท่านเทียนจุนไม่จำเป็นต้องเสียเวลาพูดกับเขาวันนี้พวกเราคือปล่อยให้แผนการชั่วร้ายของเขาสำเร็จหากเราปล่อยสื่อปากเข้าปากเขาจะต้องหาโอกาสวางแผนร้ายต่อท่านอีกแน่นอนสู้ฆ่าเขาเสียเพื่อกำจัดปัญหาในภายภาคหน้าจะดีกว่าท่านเทียนจุนท่านต้องไม่ฟังเขาเด็ดขาด
เขาจะตั้งกับดักนี้เพื่อกำจัดคู่แข่งหากท่านฆ่าข้าก็จะไม่มีใครเหลือที่จะคอยตรวจสอบเขาได้ในที่สุดเขาก็จะวางแผนร้ายต่อท่านเช่นกัน เจ้าเพิ่งพูดว่าในที่สุดเขาก็จะวางแผนต่อต้านข้าเช่นกัน ถ้าเป็นเช่นนั้นเจ้ากำลังยอมรับว่าเจ้าตั้งใจที่จะยึดบัลลังก์อย่างนั้นหรือ ไม่ผมท่านเทียนจุนได้โปรดฟังคำอธิบายของข้านี่ไม่ใช่แผนของข้ามันเป็นของตระกูลหลานใช่ทั้งหมดนี้เป็นความคิดของตระกูลหลานอะไรนะพวกเขาเพื่อที่จะแย่งชิงตำแหน่งท่านเทียนจุนบังคับข้าให้ร่วมมือกับพวกเขาตัวการสำคัญคือตระกูลหลานซิงวันซานเจ้ากำลังพูดเหลวไหลเส้นดีเจ้าซิงวันซานตอนนั้นข้าถูกปลดและคุมขังในคุกสวรรค์ข้าจะมีโอกาสได้พบท่านได้อย่างไรเป็นท่านเองที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันและบอกกับพวกเราว่าท่านสามารถช่วยพวกเราแก้แค้นทั้งเทียนหงได้องค์เทียนจุนโปรดพิจารณาให้ถี่ถ้วนซิงวันซานผู้นี้เขามีตำแหน่งสูงส่งพวกเราเป็นทีมตระกูลหลานเล็กๆจะมีคุณสมบัติพอได้อย่างไรที่จะบีบบังคับให้เขายึดบัลลังก์องค์เทียนจุนโปรดพิจารณาให้ถี่ถ้วน วางใจได้เลย พวกเจ้าทุกคน จะไม่มีใครรอดไปได้ สิงห์ว่านซานผู้ดำรงตำแหน่งอันทรงเกียรติของแม่ทัพใหญ่โตเทียนมือขวาของเทียนจุนควรทุ่มเทกายใจเพื่อสามัญชนอย่างถูกต้อง และจงรักภักดีต่อเทียนจุนอย่างที่สุดถ้าว่าเจ้ากลับมีจิตใจที่ชั่วร้ายไม่เพียงแต่ใช้อำนาจในทางที่ผิดเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวยังแอบวางแผนยึดบัลลังก์อีกด้วยตามกฎหมายแล้วตำแหน่งราชการของเจ้าจะถูกเพิกถอนเจ้าจะถูกประหารในวันที่กำหนดทหารลากตัวเขาออกไป นี่เป็นความเข้าใจผิดทหารคุมตัวซิงวันซานไปที่คุกสวรรค์องค์เทียนจุนโปรดฟังคำอธิบายของข้าท่านปฏิบัติต่อข้าเช่นนี้ไม่ได้เพื่อเห็นแก่แคว้นหงข้าได้สร้างคุณูปการอันโดดเด่นท่านปฏิบัติต่อข้าเช่นนี้ไม่ได้ช่วยข้าด้วยองค์เทียนจุนทรงปริชาญาณอย่างแท้จริงข้าสงสัยซิงวันซานผู้นี้มานานแล้วว่าเขามีเจตนาร้ายนั่นคือเหตุผลที่ข้าปล่อยศัตรูไปก่อนเพื่อจับทีหลังจงใจนำเขามาต่อหน้าท่านเพื่อป้องกันไม่ให้เขาหลบหนีไปได้ถูกต้องแล้วองค์เทียนจุนสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือเป็นทิ้งการแสดงเพื่อสถานการณ์จุดประสงค์ก็เพื่อเปิดโปงท่าแท้ของซิงวันซานและดึงพวกเขาออกมาหากพวกเราได้ล่วงเกินท่านไปบ้านพวกเราต้องขออภัยอย่างยิ่ง ถ้าอย่างนั้นข้าคงต้องขอบคุณตระกูลหลานของเจ้าไม่จำเป็นการกำจัดภัยคุกคามภายในกองทัพโตเทียนเป็นสิ่งที่ตระกูลหลานของข้าสมควรทำหากองค์เทียนจุนรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณอย่างแท้จริงเพียงแค่คือตำแหน่งเดิมให้กับนายน้อยของข้าถูกต้อง เจ้าคิดจริงๆหรือไม่ว่าข้าเป็นคนโง่ที่ถูกหลอกได้ง่าย พวกเราไม่กล้า เจ้าสังหารบิดาของข้าลักพาตัวน้องสาวของข้าและทำให้ข้าอับอายต่อหน้าสาธารณชนตระกูลหลานของเจ้าได้กระทำความชั่วร้ายทุกอย่างที่จินตนาการได้ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วพยายามที่จะอาศัยการแสดงอีกครั้งเพื่อให้รอดพ้นไปได้หรือจีหลงเซิง เตรียมพร้อม ลากพ่อลูกคู่นี้ออกไปหักขาพวกเขาและเนรเทศพวกเขาไปยังชายแดนพวกเขาดูถูกสามัญชนไม่ใช่หรือเช่นนั้นก็ให้พวกเขาได้สัมผัสอย่างแท้จริงชีวิตของสามัญชน จับกุมพวกเขาขอรับองค์เทียนจุนนี่มันไม่ยุติธรรมรักท่านเขาแก่ร้อยปีของตระกูลข้าทุกทำลายลงในวันเดียวยักษ์ยักษ์เจ้าคิดว่าเจ้าชนะแล้วจริงๆหรือแล้วยังไรแล้วถ้าเจ้าเป็นถึงองค์เทียนจุนเจ้าก็ยังคงล้มเหลวในการปกป้องบิดาของเจ้าไม่ใช่หรือข้าแนะนำให้เจ้าสุภาพกับคนตระกูลหลานมากขึ้นมิฉะนั้นข้าจะเอาชีวิตสมาชิกครอบครัวคนสุดท้ายของเจ้าไป ถูกต้องแล้ว ตอนนี้น้องสาวของเจ้าอยู่ในมือของเรา ถ้าเจ้าต้องการให้นางมีชีวิตอยู่ ก็จงทำตามคำสั่งอย่างเชื่อฟัง พูดมาเจ้าต้องการอะไรตราบใดที่เจ้าปล่อยน้องสาวของข้าสามารถตอบสนองทุกความต้องการของเจ้าองค์เทียนจุนที่เพิ่งจะส่งและยิ่งใหญ่เมื่อครู่ฉะนั้นตอนนี้จึงต้องมาเปิดปากเจรจาต่อรองกับข้าแล้วเจ้าอ้างอยู่เสมอว่าตระกูลหลานของข้าดูถูกสามัญชนแต่เจ้าเคยมองพวกเราอยากให้เกียรติมาหรือไม่เจ้าก็ไม่ต่างอะไรจากพวกเราไม่ใช่หรืออาศัยสถานะที่สูงส่งของเจ้าบงการอำนาจและแสวงหาผลประโยชน์จากผู้อื่นข้าจะบอกให้หากเจ้าต้องการให้ข้าปล่อยตัวน้องสาวของเจ้าจะต้องมอบตำแหน่งองค์เทียนจุนให้กับข้ามิฉะนั้นก็ไม่มีอะไรต้องพูดคุยกันอีก และปล่อยพี่ชายกับพ่อของฉันด้วย ให้สมาชิกตระกูลหลานของเรากลับบ้านอย่างปลอดภัยและอยู่ดีมีสุข ดูเหมือนว่าเจ้าจะเข้าใจผิดในเรื่องหนึ่งตำแหน่งเทียนจุนไม่ได้มาจากการพูดแต่มาจากการต่อสู้เพื่อให้ได้มาแม้ว่าข้าจะมอบกระบี่มหาปราการนี้ให้เจ้ากองทัพโตเทียนทั้งหมดก็จะไม่ยอมรับเจ้า ดูเหมือนเรื่องนี้จะไม่มีช่องว่างสำหรับการเจรจาเช่นนั้นข้าก็จะส่งน้องสาวของเจ้าไปร่วมกับบิดาของเจ้าน้องสาวเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหมพี่ฉันคิดว่าจะไม่ได้เจอพี่อีกแล้ว ไม่เป็นไรจีหลงเซิง เตรียมพร้อมจัดการหาคนพาเสี่ยวจีของฉันไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลหากมีปัญหาใดๆอย่าลืมแจ้งให้ฉันทราบ ขอรับ and narrated by M Media. ไปเดี๋ยวนี้ ทางเชียวชิงเจ้าเป็นแค่สุนัขรับใช้ของตระกูลหลานข้าเท่านั้นแต่เจ้าปราแทงข้าหรือเจ้าต่างหากที่เป็นสุนัขข้าคือบุตรชายคนที่สองของตระกูลถังน้องชายของเทพสวรรค์ตระกูลหลานของเจ้าปฏิบัติต่อชีวิตเรากับพักกล้าไม่เคารพกฎหมายเลยแม้แต่น้อยข้าทนเจ้ามานานแล้ววันนี้ข้าจะดำเนินการตามความยุติธรรมแทนสวรรค์และกำจัดผู้ก่อฝ่าแห่งดวงจันทร์ที่สิ้นซาก ตังเสี่ยวชิง ตอนที่เจ้ายังยากจนและไร้ความสามารถตระกูลหลานของฉันให้โอกาสเจ้าได้ผงาดอตอนนี้เจ้าหันมาต่อต้านเราและปฏิเสธความดีความชอบเจ้าไม่อับอายบ้างหรือ หนีไปรีบหนีเร็ว
ท่านเทียนจุนสมาชิกตระกูลหลานของดิฉันก็ถูกท่านจับกุมไปแล้วและทรัพย์สินของครอบครัวเราก็ถูกท่านยึดดิฉันเป็นเพียงสตรีที่อ่อนแอโปรดไว้ชีวิตดิฉันด้วย ดูสิข้าก็ถูกแทงไปครั้งหนึ่งแล้วเรามาจบเรื่องนี้กันเถอะหากเจ้ายังคงทำให้ข้าลำบากชีวิตของข้าอาจจะต้องสูญสิ้น การจะตายมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกส่งล้านอิงหาไปโรงพยาบาลปล่อยเขาให้รอดเพื่อสอบปากคำทีหลังขาของล้านอี้เหรินก็หักด้วยให้เธออยู่เป็นเพื่อนแกไปกับพ่อของเธอ ท่านเทียนจุนโปรดเมตตาด้วยท่านเทียนจุน พี่ชายสิ่งที่ท่านทำนั้นน่าพอใจอย่างยิ่ง แกยังกล้าเรียกฉันว่าพี่ชายอีกหรือ พี่ชายท่านกำลังทำอะไรอยู่เมื่อคู่ข้าแค่หลอกตระกูลล้านเท่านั้นแผนของเรายังคงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งในแผนของข้า แม้แต่มีดที่แกแทงฉันนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งในแผนของแกด้วยใช่ไหม แน่นอนพี่ชายท่านคือเทศวรรณแค่บาดใจจากมีดย่อมทำอันตรายท่านไม่ได้อย่างแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นหากข้าแสดงและไม่ทำอย่างเต็มที่ตระกูลหลานก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายและอีกอย่างสุดท้ายข้าก็เป็นคนช่วยเจียซินไว้ข้าได้ไถ่โทษด้วยความดีความชอบแล้วพี่ชายข้าขอร้องท่านโปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ไม่น่าแปลกใจเลยที่แกสามารถเข้ากับสมาชิกตระกูลล้านได้ดีขนาดนี้ทักษะในการเสแสร้งของแกช่างเหมือนกันอย่างแท้จริงอย่างไรก็ตามแกช่วยเจียซินไว้ปฏิเสธไม่ได้ฉันสามารถให้โอกาสแกได้ ขอบคุณพี่ชาย เข้ามาป้ายวิญญาณของถังไหคุกเข่าลงและขอโทษท่านพ่อของเรา เพราะลูกดูแลท่านได้ไม่ดีลูกสมควรตายลูกอบตันอยู่ ต่อหน้าท่านพ่อของเราฉันแค่อยากจะถามคำถามสุดท้ายกับแกตราบใดที่แกตอบตามความจริงไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไรก็ตามฉันจะไว้ชีวิตแกถ้าแกกล้าโกหกอีกครั้งแกจะต้องลงไปแล้วขอโทษพ่ออย่างเหมาะสม คาราบะว่าจะตอบตามความจริง ท่านพ่อของเราอย่างไรกันแน่ท่านเสียชีวิตได้อย่างไร เป็นความจริงที่พ่อของข้าเสียชีวิตด้วยอาการป่วยแต่ข้าไม่อยากฆ่าตัวเพียงผู้เขาจะตายและไม่ทำอะไรข้าควรบอกทางเทียนหงดีไหมจะเกิดอะไรขึ้นหากหลังจากที่เขารู้ความจริงแล้วเขาจะผิดคำพูดไม่ข้าบอกความจริงไม่ได้พี่ชายท่านต้องเชื่อข้าพ่อของเราเสียชีวิตด้วยอาการป่วยจริงๆมันไม่เกี่ยวข้องกับข้าเลยจริงๆรายงานองค์เทนจุนรายงานการชนสูตรบิดาของท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านเสียชีวิตด้วยอาการป่วยจริงๆเห็นไหมข้าพูดถูกหลักฐานชัดเจนตอนนี้ท่านคงไม่สงสัยข้าอีกแล้วใช่ไหม ฉันจะถามแกเป็นครั้งสุดท้ายการตายของท่านพ่อของเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแกจริงๆใช่ไหม แน่นอนข้าขอสาบานต่อสวรรค์พ่อของเราไม่ได้ถูกฆ่าอย่างแน่นอนหากข้าเป็นคนทำข้าขอให้ทุกรถชนตายทันทีที่ก้าวออกจากบ้านแม้ว่าการชนจะไม่ทำให้ข้าตายข้าก็ยินยอมให้ท่านตัดสินข้าจะไม่ปริปากบนแม้แต่น้อย ดีเช่นนั้นฉันก็วางใจได้ไปกันเถอะกลับบ้านกันเถอะ ดีเจ้าโม่เชื่อมันง่ายได้ขนาดนี้เมื่อข้าลงหลับปักฐานได้แล้วไม่ช้าก็เร็วข้าจะหาโอกาสกำจัดเจ้าเพื่อสวยสุขเกียรติยศและความมั่งคั่งเพียงผู้เดียว พอดีเลยฉันมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้แกลองดูสิ ของขวัญอะไรท่านสุภาพเกินไปแล้วพี่ชายมันคือของขวัญอะไรกันเชียวชิงในเมื่อเจ้าถูกเปิดโปงแล้วเช่นนั้นมาพูดอย่างเปิดเผยต้องไปโทรมาเถอะมาคุยกับเทคูลานกัน แกอาจจะไม่ทันสังเกตบ้านหรูที่แกเช่าหลังนั้นมีกล้องวงจรปิดภายใน พี่ชายมันไม่ใช่อย่างนั้นโปรดฟังคำอธิบายของข้า ยังมีอะไรจะแก้ตัวอีกไหมทรยศน้องสาวของตัวเองนั่งดูเฉยๆในขณะที่พ่อของแกทนทุกข์จากอาการป่วยจนเสียชีวิตการที่สามารถทำเรื่องแบบนี้ได้แกมันเลวกว่าสัตว์เดรัจฉานเสียอีก พี่ชายข้าถูกความหลงผิดครอบงำชั่วขณะโปรดยกโทษให้ข้าด้วยให้โอกาสข้าอีกครั้ง ฉันให้โอกาสแกมากพอแล้วเป็นแกเองที่ปฏิเสธที่จะสำนึกผิดฉันไม่มีอะไรจะพูดกับแกอีกแล้วจีหลงเซิงสั่งขังเขาไว้ในคุกสวรรค์รอคำสั่งประหาร พี่ชายทั้งข้าไม่ได้ข้าเป็นน้องชายของท่านนะ นับตั้งแต่วันที่แกตัดขาด The ฉัน film was translated and narrated by M. น้องชายในใจ Media. ของฉันก็ตายไปแล้วอย่าลืมที่แกพูดไว้ว่าฉันจะจัดการกับแกอย่างไรก็ได้ตามใจชอบแกจะไม่มีข้อตำหนิใด ไม่ข้าจะตายไม่ได้ ๆจับตัวเขา ขอรับ งานศพของถังไหพ่อเจียซินทุกอย่างเรียบร้อยดีโปรดวางใจได้ พ่อพี่เทียนหงได้สสางบัญชีกับเหล่าคนชั่วทั้งหมดแล้วพ่อหลับให้สบายเถอะครับ นับจากนี้ไปเจียซินกับฉันจะสบายดีทั้งคู่ครอบครัวของเราในที่สุดก็ได้กลับมารวมกันพี่เร็วเข้ามาเร็ว มานี่ฟังคำสั่งของฉัน1 2 3
ยิ้มหน่อยสิ Yim, Yimsi. ยิ้มสิ